ที่ชั่วคราวขออภัยในความไม่สะดวก ก็เป็นประตูแรก
ออภัยในความไม่สะดวก Attention please this train สถานีต่อไป ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกขบวนรถ ผู้โดยสารโปรดทราบ extension and hold straps, handrails or stanchions firmly while standing. สถานีต่อไปทิพวรรณ ข
Itaewon. Next station, Itaewon.